มูลปริยายชาดกว่าด้วยการเวลากินสัตว์พร้อมทั้งตัวเองละไตรปิฎกอัตถกถามูลปริยายชาดกละศาสดาเมื่อประทับอยู่ณสุภกวัน อาศัยอุกตาธานีทรงปรารภมูลปริยายสูตรตัดพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่ากาโลกสติปูตานิดังนี้ได้ยินว่าในการนั้นมีพราหมณ์500จบไตรเพศแล้วออกบวชในพระศาสดาเรียนพระไตรปิฎกเป็นผู้มัวเมาด้วยความตนงตนคิดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรู้พระไตรปิฎกแม้เราก็รู้พระไตรปิฎกเมื่อเป็นอย่างนี้เรากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต่างกันอย่างไรจึงไม่ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าตั้งตนเป็นปฏิปักษ์อยู่มาวันหนึ่งพระศาสดาเมื่อภิกษุเหล่านั้นประชุมกันในสำนักของพระองค์ตรัสมูลปริยายสูตรประดับด้วยภูมิ8ภิกษุเหล่านั้นกำหนดอะไรไม่ได้จึงมีความคิดว่าพวกเราตนงตนว่าไม่มีใครฉลาดเท่ากับพวกเราแต่บัดนี้พวกเราไม่รู้อะไรเลยชื่อว่าเป็นผู้ฉลาดเช่นกับพระพุทธเจ้าย่อมไม่มีชื่อว่าพระพุทธคุณน่าอัศจรรย์ตั้งแต่นั้นมาภิกษุเหล่านั้นก็หมดความตนงตนสิ้นความหลงผิดดังงูพิษที่ถูกถอนเขี้ยวแล้วฉะนั้นพระศาสดาประทับอยู่ณอุกถาธานีตามพระสำราญแล้วเสด็จไปกรุงเวสาลีตลาดโคตมกสูตรที่โคตมเจดีย์ทั้งหมื่นโลกธาตุหวั่นไหวแล้วภิกษุเหล่านั้นฟังโคตมกสูตรนั้นแล้วได้บรรลุพระอรหันต์เมื่อจบมูลปริยายสูตรพระศาสดายังประทับอยู่ณอุกตาธานีนั่นเองภิกษุทั้งหลายประชุมสนทนากันในโรงธรรมว่าอาวุโสทั้งหลายน่าอัศจรรย์พระพุทธานุภาพพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำให้ภิกษุเหล่านั้นเป็นพราหมณ์ออกบวชมัวเมาด้วยความตนงตนอย่างนั้นหมดความตนงตนด้วยมูลปริยายเทศนาพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่ในบัดนี้เท่านั้นแม้เมื่อก่อนเราก็ได้ทำภิกษุเหล่านั้นผู้มีหัวรุนแรงด้วยความตนงตนให้หมดความตนงตนแล้วทรงนำเรื่องอดีตมาตรัสเล่าในอดีตการครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีพระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ครั้นเจริญวัยสำเร็จไตรเพศเป็นอาจารย์ที่สาปราโมทย์สอนมนต์แก่มานพ500มานพทั้ง500นั้นครั้นเรียนจบศิลปะผ่านการซักซ้อมสอบทานในศิลปะทั้งหลายแล้วเกิดความกระด้างด้วยความตนงตนว่าพวกเรารู้เท่าใดแม้อาจารย์ก็รู้เท่านั้นเหมือนกันไม่มีความพิเศษกว่ากันไม่ไปสำนักอาจารย์ไม่ทำวัดปฏิบัติครั้นวันหนึ่งเมื่ออาจารย์นั่งอยู่โคนต้นพุทราพวกมานพเหล่านั้นประสงค์จะดูหมิ่นอาจารย์จึงเอาเล็บมือพวกท่านข้อหนึ่งมานพเหล่านั้นต่างก็ดีอกดีใจกล่าวว่าจงถามมาเถิดพวกผมจะแก้อาจารย์เมื่อจะถามปัญหาได้กล่าวคาถาแรกว่าการเวลาย่อมกินสัตว์ทั้งปวง
กับทั้งตัวเองด้วย ก็ผู้ใดกินกันผู้นั้นเผาตัณหาที่เผาสัตว์ได้แล้วอันหนึ่งมิได้กินแต่สัตว์ทั้งหลายเท่านั้นย่อมกินแม้ตนเองด้วยกันก่อนอาหารย่อมมีเหลืออยู่ในเวลาหลังอาหารสัตว์ผู้กินการนั้นหมายถึงพระขีณาสพพระขีณาสพนั้นเรียกว่าผู้กินการเพราะอย่างการปฏิสนธิต่อไปให้สิ้นด้วยอริยมรรคพวกมานพเหล่านั้นได้ฟังปัญหานี้แล้วไม่มีผู้สามารถจะรู้ได้แม้คนเดียวลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงกล่าวกับมานพเหล่านั้นว่าพวกท่านอย่าได้เข้าใจว่าปัญหานี้มีอยู่ในไตรเพศพวกท่านสำคัญว่าอาจารย์รู้สิ่งใดเราก็รู้สิ่งนั้นทั้งหมดจึงได้เปรียบเราเช่นกับด้วยต้นพุทราพวกท่านมิได้รู้ว่าเรารู้สิ่งที่พวกท่านยังไม่ได้รู้อีกมากจงไปเถิดเราให้เวลา7 วันจงช่วยกันคิดปัญหานี้ตามการกำหนดมานพเหล่านั้นไหว้พระโพธิสัตว์แล้วกลับไปยังที่อยู่ของตนแม้คิดกันตลอด7 วันก็ไม่ได้เห็นที่สุดมิได้เห็นเงื่อนงำแห่งปัญหาครั้นวันที่7จึงพากันมาหาอาจารย์ไหว้แล้วนั่งลงเมื่ออาจารย์ถามว่าพวกท่านมีหน้าตาเบิกบานรู้ปัญหานี้หรือกล่าวว่ายังไม่รู้พระโพธิสัตว์เมื่อจะตำหนิมานพเหล่านั้นอีกจึงกล่าวว่าศีรษะของนรชนปรากฏว่ามีมากมีผมดำยาวปกคลุมถึงคอบรรดาคนทั้งหลายนี้จะหาคนมีปัญญาสักคนก็ไม่ได้พระโพธิสัตว์ตีเตียนพวกมานพเหล่านั้นว่าพวกท่านเป็นคนโง่มีแต่ช่องหูเท่านั้นไม่มีปัญญาเช่นนี้แล้วจึงแก้ปัญหามานพเหล่านั้นฟังแล้วกล่าวว่าธรรมดาอาจารย์เป็นผู้ยิ่งใหญ่อย่างน่าอัศจรรย์ขอขมาอาจารย์แล้วต่างก็หมดความตระหน่งตนปฏิบัติพระโพธิสัตว์ตามเดิมพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประชุมชาดกมานพ500ในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุเหล่านี้ส่วนอาจารย์ได้เป็นเราตถาคตเช่นนี้แล